บ่นไปเมื่อวานนะคะว่าอยากกินก้อยไข่มดแดงค่ะวันนี้พ่อบ้านส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จกลับมาก็จัดให้เลยค่ะหายไปครึ่งชั่วโมงนะคะเข้าป่าไปค่ะนี่ค่ะได้ไข่มดแดงกลับมาแล้วค่ะนี่ค่ะทุกคนไปแป๊บเดียวเองได้กลับมาเยอะเลยค่ะได้พอก้อยเลยนะคะเราก็จะเอามาตากแดดไว้ก่อนนะคะจะได้เลือกแม่มดออกง่ายๆค่ะ